วันนี้จริงๆแล้วมีเรื่องราวมากมายเลยทีเดียวเชียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวใหญ่นะครับสำหรับประเด็นเศรษฐกิจวันนี้จะต้องรอดูตอน5 โมงเย็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็เลขากลต.รวมทั้งผู้จัดการตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยจะมาแถลงข่าวนะซึ่งจริงๆแล้วมีหมายหรือว่ามีกำหนดการนะครับที่แถลงออกมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วล่ะนะแล้วก็ปรากฏว่ามันเกิดปรากฏการณ์นะที่เกิดขึ้นนะในช่วงหยุดที่ผ่านมานั่นก็คือนายชนินเย็นสุดใจอดีตผู้บริหารบริษัทสตาร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือเรียกสั้นๆว่าสตาร์คถูกควบคุมตัวนะครับมาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กลับถึงประเทศไทยเมื่อวานหลังที่หลบหนีจากแผ่นดินไทยไปเมื่อ24 มิถุนายนปีที่แล้ว24 มิถุนายนนะที่เขาไปที่เขาหายตัวไปครับจนถึงเมื่อวานนี้คือครบ1 ปีพอดีนะแล้วก็ DSI ก็นำตัวไปสอบสวนจากนั้นก็มีการแจ้ง6 ข้อหานะข้อหาแรกก็คือช่อโกงประชาชนหรือช่อโกงทรัพย์สินประชาชนข้อหาที่2ก็คือทำความผิดนะครับผิดตามพรบหลักทรัพย์อันที่3คือปลอมแปลงบันทึกบัญชีเป็นเท็จอันที่4คือเป็นผู้บริหารปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทไม่ระมัดระวังนะกระทั่งก่อให้เกิดความเสียหายก็ว่าไปนะครับแล้วก็บอกว่าข้อหาที่5ก็คือกระทำการทุจริตนะแล้วก็ข้อหาสุดท้ายนี้หนักหนาสาหัสมากนะสงสัยนะครับถ้าพิสูจน์ได้ว่าจริงเนี่ยน่าจะหมดตัวก็คือข้อหาฟอกเงินนะครับทีนี้เราก็จะย้อนกลับมาดูกันคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยนะที่ไม่ได้เป็นผู้เสียหายในคดีสตาร์กนะแต่ได้ยินชื่อสตาร์กบ้างละมอบ้างละโน่นบ้างละนี่บ้างละอะไรประมาณนี้นะครับต้องกลับมาดูเพราะว่าภายใต้สถานการณ์เนี้ยนะครับที่ประเทศไทยเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยพยายามที่จะหาแนวทางในการลงทุนนะครับรวมทั้งการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเวียดนามตามอาจารย์นิเวศนะครับหรือว่าจะไปสหรัฐอเมริกานะครับอย่างที่หลายๆคนทำจะไปฮ่องกงและจัดรายการหุ้นตอนเช้าเนี่ยมีคนถามหั่งเสงทุกวันมีคนถามเรื่องของเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตทุกวันว่าเป็นยังไงบ้างถามถึงหุ้นตัวนั้นตัวนี้นะครับอันนี้หมายความว่าคุณผู้ชมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เริ่มนะครับที่สนใจในการลงทุนในหุ้นนะครับทีนี้เราก็จะย้อนกลับมาดูนิดหนึ่งว่าไอ้หายนะนะครับของสตาร์กเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันมายังไงถึงความเสียหายมันถึงขนาดนี้นะครับก็เป็นว่าเริ่มต้นนะครับจากบุคคลที่มีนามสกุลตั้งคารวะคุณก็คือนายวณรัตน์อันนี้เป็นทายาทคุณตรงศรี TOA นะวณรัตน์เนี่ยเขาก็ไปซื้อเฟลดอทเคยได้ยินใช่ไหมมีการโฆษณาเฟลดอทนะสายไฟคุณภาพอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเฟลดอทเนี่ยเป็นผู้ผลิตสายไฟฟ้าสัญชาติอเมริกันนะแล้วก็เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยก็ว่ากันว่านะครับตามสตอรี่เนี่ยบอกว่าเฟลดอทเนี่ยประสบปัญหาทางธุรกิจในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือวรรณรัตน์เนี่ยใช้เงินประมาณ 3,000 ล้านนะเข้าไปซื้อเฟลดอทนะแล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับในกิจการนี้เนี่ยก็คือในกิจกรรมในครั้งนี้หรือดีลนี้เนี่ยก็คือนี่แหละครับนายชนินเย็นสุดใจนะรวมทั้งอีก1 คนนะที่ตามรายงานบอกว่าเป็นคนสนิทเป็นเลขาของชนินเย็นสุดใจก็คือนายศรัทธาจันทรเศรษฐเลิศนะอันนี้ก็สรุปแล้วก็คือ3 คนมีวรรณรัตน์นะครับมีชนินแล้วก็มีศรัทธานะหลังจากที่วรรณรัตน์ตัดสินใจเข้าซื้อเฟลดอทกิจการเฟลดอทก็ดีวันดีคืนจนทุกคนประหลาดใจโอ้โหฝีมือมากนะครับเพราะว่าผลประกอบการเนี่ยของเฟลดอทเนี่ยจากขาดทุนเนี่ยมันพลิกกลับมาเป็นกำไรนะจากนั้นใน3 คนเนี่ยก็นำธุรกิจเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ถามว่าเข้ายังไงไปจดทะเบียนไปลิสติ้งนะครับไปเขาเรียกอะไรนะไปตามกระบวนการตามปกติเนี่ยมันจะช้าแล้วมันจะวุ่นวายเขาเลยบอกงั้นแบ็กดอร์ก็แล้วกันแบ็กดอร์ก็คือว่าไปซื้อหุ้นนะครับไปเจรจาซื้อหุ้นที่อยู่ในตลาดเนี่ยบริษัทอยู่ในตลาดเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนธุรกิจซะนะครับก็ปรากฏว่านะครับกลุ่มเนี้ยวรรณรัตน์นะครับแล้วก็ชนินรวมทั้งศรัทธาเนี่ยก็ไปซื้อหุ้นนะครับของบริษัทสยามอินเตอร์มัลติมีเดียจำกัดมหาชนหรือว่า SMM หลายคนคงเคยได้ยินชื่อนี้แล้วก็คงจำกันได้ก็ปรากฏว่าเขาไปซื้อหุ้นของ SMM นะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็สามารถเข้าไปถือหุ้นใหญ่ก็คือไปเป็นหุ้นใหญ่สัดส่วนประมาณ 94% ตั้งแต่ปี 61แล้วเปลี่ยนชื่อนะครับสยามจากสยามอินเตอร์มัลติมีเดียจำกัดมหาชนหรือ SMM เนี่ยเป็นบริษัทสตาร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือว่าสตาร์นะครับบริษัทสตาร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเนี่ยนะครับเขาระบุตัวเขาเองว่าเขาเนี่ยเป็นเอกชนระดับโลกที่มุ่งลงทุนในธุรกิจด้านการผลิตการให้บริการภาคอุตสาหกรรมอย่างครบวงจรนะครับแล้วก็สตาร์คอร์ปอเรชั่นเนี่ย
ขึ้นเป็นบริษัทจดทะเบียนนะครับเป็นองค์กรมหาชนตั้งแต่ปี 2562 แล้วก็เอา f a i l d o t เนี่ยนะครับไปเป็น f a i l d o t International Thailand เนี่ยนะครับเป็นบริษัทย่อยนะแล้วสตาร์กบอกว่าเนี่ย f a i l d o t เนี่ยคือธุรกิจหลักของสตาร์กเลยนะครับทีนี้ด้วยภาพการเติบโตของสตาร์กมันออกมาดีไงหลังจากที่3คนนี้เขาไปซื้อเนี่ยก็คือผลประกอบการดีมีกำไรมีรายได้ต่อเนื่องโอ้โหราคาหุ้นสตาร์กกลายเป็นแม่เหล็กนะครับที่ดึงดูดความสนใจนักลงทุนทั้งรายใหญ่รายย่อยแล้วก็สถาบันนะสถาบันก็คือกองทุนนะทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นเพราะภาพที่มันออกมามันทำให้เห็นกงจักรเนี่ยเป็นดอกบัวหรือเปล่าหรือยังไงเขาปิดไว้มิดมากนะครับก็กลุ่มพวกนี้เข้าไปถือหุ้นสตาร์กอย่างคึกคักประมาณว่านาทีนั้นเนี่ยใครที่ไม่มีหุ้นสตาร์กอยู่ในมือหรืออยู่ในพอร์ตเนี่ยโอ้โหไม่ใช่มืออาชีพโอ้โหเล่นหุ้นยังไงเนี่ยนะครับซื้อหุ้นยังไงไม่มีสตาร์กอยู่ในมือเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่านะหุ้นสตาร์กกระฉูดพูดพลาดไปนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยแม้ว่าหุ้นสตาร์กจะเคยมีการปรับตัวลดลงนะครับจาก6 บาทกว่าในเดือนพฤษภาคมปี2513เหลือเพียง3 บาทกว่าในเดือนตุลาปีเดียวกันนะแต่อันนั้นเนี่ยครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันก็มาจากข่าวลือนะครับบอกว่าบริษัทในท้องถิ่นเวียดนามนะครับบริษัทท้องถิ่นในเวียดนามที่สตาร์กไปซื้อไว้เนี่ยมันออกอาการแปลกๆนะหุ้นมันก็เลยร่วงมาแต่ฝีมือของวรรณรัตน์ชนินแล้วก็ศรัทธาเนี่ย3 คนเนี่ยนะครับก็ทำให้หุ้นสตาร์กเนี่ยดีดกลับขึ้นมาได้นะแล้วดีดกลับขึ้นไปไม่ธรรมดาเลยขึ้นไปอยู่ที่5 บาทกว่าแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างเป็นธรรมชาตินะเลนจ์อยู่ระหว่าง4 บาทถึง5 บาทอย่างแนบเนียนนะครับกระทั่งปี2565เดือนพฤษภาคมหุ้นสตาร์กก็เริ่มมีการปรับตัวลดลงนะครับอีกหลังจากที่ขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณสัก5 บาท 10 ตังค์จากนั้นก็ลดลงมาเรื่อยๆแต่ว่าในสถานการณ์นั้นเนี่ยนักลงทุนมองไงรู้ไหมครับนักลงทุนทั้งในประเทศต่างประเทศก็มองนี่แหละเป็นโอกาสโอ้โหสตาร์กลดลงแล้วเป็นโอกาสในการเก็บของต้องเข้าไปซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกคนก็ไปแย่งกันซื้อหุ้นสตาร์กดังนั้นเนี่ยการขายหุ้นเพิ่มทุนแบบเฉพาะเจาะจงหรือ PP ของสตาร์ก 1,500 ล้านหุ้นนะครับให้กับนักลงทุน12 รายในช่วงปลายกรกฎาคมถึงสิงหาคมปี2565เนี่ยนะครับจึงไม่มีปัญหาในวันนั้นเนี่ยนะครับก็คือ3 คนเนี่ยนะครับก็คือผู้บริหารสตาร์กเนี่ยได้เงินไป 5,580 ล้านนะครับชำระกันเสร็จสับเรียบร้อยในเดือนตุลาคมแล้วก็ปรากฏว่าตุลาชำระเงินกันเสร็จสับเรียบร้อยปั๊บนะครับก่อนที่ถึงเดือนตุลาคมเนี่ยในช่วงที่ระหว่างขายอยู่เฉพาะเจาะจงเนี่ย23 กันยายนนะครับที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นของสตาร์กอนุมัติให้สตาร์กเนี่ยไปซื้อหุ้นของบริษัทผู้ผลิตสายไฟฟ้ารถยนต์นะครับในรถยนต์นะที่มีชื่อว่าลีโอนี่จำกันได้ใช่ไหมครับสัญชาติเยอรมันในเยอรมนีนะครับก็เขาบอกว่าลีโอนี่เนี่ยแหมผลิตสายไฟฟ้าในรถยนต์เนี่ยส่งบริษัทนะครับรถยนต์ในยุโรปเนี่ยบ้านเราก็มีใช้อยู่เนี่ยนะครับแล้วก็สตาร์กบอกว่านะไอ้เงินที่ขายหุ้นนะครับ PP ได้เนี่ย 5,580 ล้านเนี่ยจะขอไปสัก 5,000 ล้านเถอะนะครับจะเอาไปซื้อหุ้นนะครับของลีโอนี่ปรากฏว่าเบ็ดเสร็จนะครับคณะกรรมการอนุมัติเสร็จเรียบร้อยได้เงินไปแล้ว3 เดือนหลังจากนั้นนะครับก็คืออนุมัติให้ไปซื้อกันยายนใช่ไหมปรากฏว่าธันวาคมในปีเดียวกันสตาร์กประกาศแจ้งล้มดีลกับลีโอนี่อ้างว่าสถานการณ์ด้านภูมิรัฐศาสตร์ทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรต่อมิอะไรเพราะฉะนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่เหมาะละที่สตาร์กจะเข้าไปซื้อลีโอนี่นะครับก็เลยล้มดีลลีโอนี่บอกให้เกิดอะไรขึ้นเด็กเล่นขายของเหรออะไรประมาณนี้สุดท้ายลีโอนี่ฟ้อง 20,000 กว่าล้านนะครับแต่ว่าฟ้องในปีรุ่งขึ้นนะก็คือปี2556นะครับทีนี้ย้อนกลับมาหลังจากที่สตาร์กประกาศล้มดีลกับลีโอนี่แล้วมชักแปลกๆนะมันตุยแล้วฝีมันเริ่มแบบบวมๆแล้วนะครับ20 ธันวาคม2565ราคาหุ้นสตาร์กเนี่ยดำดิ่งลงมาอยู่ที่2 บาท 16 ตังค์นะแล้วก็ความชัดเจนเนี่ยมันมาบังเกิดในช่วงไตรมาสแรกของปีรุ่งขึ้นก็คือไตรมาสแรกของปี2566สตาร์กส่งงบการเงินของปี65ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งทุกคนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนั้นทุกคนรู้ตัวแล้วตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยสั่งห้ามซื้อขายหุ้นสตาร์กตั้งแต่1 มีนาคมนะครับด้วยเหตุผลก็คือไม่นำส่งงบการเงินประจำปี2565ความพินาศจึงบังเกิดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับทีนี้ปรากฏว่านักลงทุนจำนวนไม่น้อยซื้อหุ้นสตาร์กแบบซื้อเองขายเองซื้อเองขายเองเนี่ยนะครับถึงขั้นหมดตัวนะกองทุนในประเทศที่ซื้อหุ้นเพิ่มทุนสตาร์กแบบ PP เฉพาะเจาะจงนะครับบางกองเนี่ยอย่ากำแต้เลยกำหุ้นสตาร์กไว้นะครับในสถานการณ์นั้นสังคมก็ถามว่า
รวมทั้งผู้ถือหน่วยลงทุนของกองทุนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคุณคิดอะไรทำไมเขาไปกันหมดแล้วทำไมคุณยังไม่ไปอีกทำไมคุณไม่ปิดความเสี่ยงหรือทำไมคุณไม่คัดลอสนะครับตามทฤษฎีหรือตามสิ่งที่คุณได้เรียนมาหรือตามประสบการณ์ที่คุณเคยเจอเรื่องนี้ยังเป็นประเด็นอยู่นะครับแล้วก็มีคนจ้องกองทุนผู้การกองทุนว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้นทำไมนาทีนั้นทำไมคุณไม่โดดนะครับทำไมคุณไม่หนีทุกคนไปหมดแล้วนะครับอันนี้จะตามมาหลังจากเรื่องนี้ยุติลงนะกลับมานะครับจนถึงวันนี้นะวันที่ชนินเย็นสุดใจกลับเข้าประเทศไทยพร้อมด้วยข้อหาตกแต่งบัญชีงบการเงินนะครับของสตาร์กรวมทั้งความผิดอีกนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยนั่นก็คือ6ข้อหานะครับบอกว่าความเสียหาย 15,000 ล้านบาทเนี่ยล่าสุดทางการบอกว่ายึดทรัพย์คืนไปแล้ว 3,000 ล้านแล้วก็จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาไปก่อนหน้านี้10 คนนะได้ตัวชนินเย็นสุดใจมีอีก1 คนซึ่งถือว่าได้ตัวผู้ต้องหาในคดีนี้ครบแล้วแต่ความเสียหาย 15,000 ล้านบาทที่เกิดจากหุ้นกู้ PP หรือหุ้นนะครับที่ขายให้กับ12นักลงทุนเป็นการเฉพาะราย 5,580 ล้านอันนี้1 ก้อนอีก1 ก้อนก็คือว่ามันเป็นหุ้นกู้ที่สตาร์กเนี่ยนะครับออกขายให้กับนักลงทุนทั่วไปอีก5 รุ่นตรงนี้มี 9,200 ล้านนะครับแต่อันเนี้ยรวมไปนะครับเอาภาพขึ้นมาเลยก็แล้วกันนะครับเอาภาพขึ้นเลยไหมครับหุ้นกู้5 รุ่นที่ขายนักลงทุนทั่วไปเนี่ย 9,198.4 หุ้นเพิ่มทุนแบบเฉพาะเจาะจงอีก 5,580 ล้านแต่ยังมีหุ้นที่นักลงทุนนะครับนักทุนรายย่อยที่เขาไปซื้อไปขายในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับบอกว่ายังมีอีกนะบอกจากราคาสูงสุดที่6.66 ตังค์เนี่ยเหลือเพียง2 สตางค์ในปัจจุบันเนี่ยอันนี้ประเมินว่ามีอยู่ประมาณสัก 67,000 ล้านเอาหน้าแรกขึ้นมานะครับ 67,000 ล้านถามว่าผมคิดยังไงผมคำนวณเป็นยังไง 67,000 ล้านผมก็เข้าไปดูในเซ็ตนะครับเปิดเผยนะใน Google เข้าไปได้เลยนะครับเขาก็มีรายละเอียดไว้นะครับสตาร์กนะครับเห็นไหมบริษัทสตาร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบริษัทจดทะเบียนที่เข้าข่ายอาจถูกเพิกถอนรายละเอียดเกี่ยวกับทุนราคา1,000 บาทจำนวนหุ้นจดทะเบียนกับตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย13,000 กว่าล้านหุ้นเห็นไหมครับผมก็เอาเจ้า 13,000 กว่าล้านหุ้นเนี่ยนะครับทีนี้มาดูก่อน 13,000 กว่าล้านหุ้นทีนี้ก็มาดูนะครับราคาหุ้นของสตาร์คเห็นไหมครับขอหน้าถัดไปเลยนะครับภาพกราฟหุ้นเนี่ยราคาหุ้นสตาร์ค21 มกราคม 2562อยู่ที่6.60 สตางค์6.66 สตางค์ปรากฏว่า30 มิถุนายน 2566ก็คือปีแล้วจาก6.66 เหลือ2 ตังค์ครับเหลือ2 สตางค์คุณผู้ชมเหลือ2 สตางค์ครับมาดูหน้าถัดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็นำนะครับราคาหุ้น13,000 กว่าล้านหุ้นเนี่ยเอามาเฉลี่ยนะครับราคาหุ้นสูงสุดที่6.66 ตังค์เนี่ยเอาเป็นว่ากันเองเอาราคาหุ้นเฉลี่ย5 บาทก็แล้วกันก็เอานะครับ5 บาทเนี่ยมาคูณกับ 13,400 ล้านหุ้นเบ็ดเสร็จแล้วตัวเลขออกมา 67,032 ล้านบาทนะครับอันนี้คือค่าความเสียหายเพราะฉะนั้นเนี่ยทางการขอความกรุณาเถอะครับนะครับความเสียหายที่เกิดจากข้อหาไม่สุจริตของผู้บริหารสตาร์กเนี่ยมันไม่ใช่ 15,000 ล้านนะครับเพราะ 15,000 ล้านเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความเสียหายในเรื่องของหุ้นกู้เท่านั้นแต่ความเสียหายนักลงทุนที่ซื้อขายหุ้นสตาร์กในตลาดทรัพย์ซึ่งเกิดจากข้อมูลเท็จที่ได้จากผู้บริหารสตาร์กเนี่ยมันอีก 67,000 กว่าล้านเบ็ดเสร็จแล้วมันเกือบแสนล้านนะครับเวลาให้ข่าวเนี่ยต้องให้แบบนี้ด้วยไม่ 15,000 ล้าน 15,000โอ้ยมันจิ๊บ15,000 ล้านนะครับ 15,000 ล้านมันจิ๊บมากเพราะฉะนั้นต้องบวกตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะโชคดีมากๆต้องงามคงจำได้ใช่ไหมที่เราทำนะครับรายการเศรษฐกิจกันแล้วเราบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับบมจ.ปตท.เนี่ยเกือบไปนะเกือบตกเข้าไปในแผนล่าปลาวาฬนะที่สตาร์กเนี่ยเขาเตรียมที่ขายหุ้นกับปตท.โชคดีมากเลยนะครับที่ปตท.บอร์ดปตท.ไม่อนุมัตินะตามที่บอร์ดลงทุนเสนอขึ้นไปนะถ้าไม่เช่นนั้นในวันนี้คงดูไม่จืดนะครับส่วนนายชนินเย็นสุดใจนะจะเกิดอาการป่วยหลังกลับถึงประเทศไทยถึงขั้นที่กรมราชทัณฑ์จะต้องส่งตัวอยู่ชั้น14เป็นเพื่อนนายวรรณรัตน์ตั้งคารวะคุณหรือไม่นะครับแล้วก็การเดินทางกลับมาบ้านในครั้งนี้เนี่ยนายชนินต้องจ่ายค่าเดินทางไหมถ้าจ่ายไปมากน้อยแค่ไหนและจ่ายให้ใครเอาเงินจากไหนมาจ่ายนะครับสำคัญที่สุดก็คือว่าแหมดูไบเนี่ยนะมันเคยเป็นนครที่คนไทยที่หนีคดีเนี่ยไปอาศัยอยู่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนไทยหนีคดียังอาศัยอยู่แต่ทำไมเจ้าที่ตามจับนะครับตามจับตัวกลับมาไม่ได้ขณะที่นายชนินเนี่ยถูกจับตัวกลับมาได้อันนี้แปลกนะครับ
อันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปว่าสรุปแล้วก็คือพยายามจะบอกว่าโปรดฟังอีกครั้งนะค่าเสียหายของสตาร์กเนี่ยมันไม่ใช่15,000 ล้านนะครับมัน6-7 หมื่นล้านบาทนะครับอันนี้ก็ต้องดูให้ดีส่วนเย็นนี้ที่